ถ้าไม่มีคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเลยนะครับตัวนี้เป็นงานมินิโทรโขงมินิแบบนี้นะครับสีสันถือว่าตรงปกนะทุกคนในตะกร้ามีให้เลือกคือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้นะครับมีทรงมีสร้อยให้เลือกด้วยนะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเสียงนางก็จะแรมดอมไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบมันมีแค่3ปุ่มนะเนี่ยทุกคนมะละกอชิ้นละ5 บาทเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นเสียงที่เราบันทึกไว้เนี่ยเนี่ยแล้วก็ถ้าเปิดนางก็จะวนไปเรื่อยๆนะใครที่อยากจะบันทึกนะครับกดปุ่มเดิมแช่ไว้ทดสอบการบันทึกครับนี่ทดสอบการบันทึกครับนี่ประมาณนี้เลยใครอยากได้นะเดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้เลือกเลยนะจะเอาสีแดงหรือสีน้ำเงินนะครับ